อนนี้ไปดูกำลังรีวิวไซเลนเฮดอยู่นะไซเลนเฮดมันคือสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์สูงประมาณ7 ฟุตมันตัวสูงมากๆมันมีฟันบิดเบี้ยวสกปรกจริงมาก แปรงฟันหรือเปล่าไซเลนเฮดเนี่ย มันไม่เป็นฟัน เหรอครับ มันน่ากลัวมาก เหรอครับ แล้วนี่ใครต่อครับ ๆไปดูหนูผมเอง ผมเองเหรอครับ ตอนนี้มาแล้ว ในหน้าของมันอยู่ไหนครับ นี่ไง แล้วมือของมันอยู่ไหนครับ นี่ไง ขาของมันล่ะครับ นี่ไง แล้วตอนนี้มันยืนอยู่บนอะไรครับ มันยืนอยู่บนฐานเลโก้ ฐานเลโก้เหรอ ใช่ แล้วไปเดินต่อกับอะไรคะเนี่ย ต่อกับเลโก้ เหรอครับ ใช่ ต่อนานไหมครับ ไม่นาน ไม่นานเหรอครับ ใช่ แล้วถ้ามะจับอย่างนี้มันจะล้มไหมมะจับมันจะล้มไหมอุ้ยล้มไหม ไม่ล้ม ไม่ล้มหรอ ต้องจับเบาๆหรอ ใช่จับเบาๆไง แล้วถ้ามะทำมันล้มเบดุนจะโกรธไหมครับ ไม่โกรธ ไม่โกรธหรอ ไม่โกรธหรอครับ ก็จะต่อใหม่ อ๋อเบดุนก็จะต่อใหม่ ต่อใหม่ได้เหรอครับ นะครับ โอเคมานั่งบนนี้เลย ทำไมอะครับ ว่า เพราะว่าอะไร ให้นั่งไง อ๋อ เดี๋ยวเราดูไซเลนเฮดของเบดุนใกล้ๆนะครับ ที่เบดุนต่อนะ ลูกเลยสิ นี่ยาวขนาดไหนอะ ยาวขนาด ยาวขนาดไหนอะ 100 ฟุต 100 ฟุตเลยเหรอ ใช่ มันสูง100 ฟุตเลยเหรอ ใช่ โอเค จบแล้วยัง จบแล้ว